ำว่าการเมืองภาคประชาสังคมนี่ก็คือประชาชนเนี่ยดิ้นรนเพราะมีอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้แบบสะดวกแบบปกติเราก็เลยมารวมกลุ่มกันรวมจากหลายๆพื้นที่ที่โดนจัดระเบียบลักษณะนี้เหมือนกันเราคิดด้วยกันว่าเราคือสามีภรรยาถึงเวลานั้นน่ะคนที่จะตัดสินอะไรให้ภรรยามันควรจะเป็นสามีถูกไหมคะปรัชญาการเมืองตะวันตกที่ยกตัวอย่างมานี้เป็นรากฐานการเมืองกระแสหลักในยุคปัจจุบันทั้งในความหมายของการอยู่ร่วมกันในสังคมท่ามกลางผลประโยชน์ร่วมกันและการจัดสรรแบ่งปันทรัพยากรให้กับคนในสังคมอย่างทั่วถึงและยุติธรรมผ่านการบริหารจัดการของรัฐการเมืองยังมีความหมายกว้างไกลกว่านั้นครับหากเราจะลองสำรวจชีวิตประจำวันของพวกเราจะพบว่าอากาศที่เราหายใจน้ำที่เราดื่มอาหารที่เรากินการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไฟฟ้าประปาคมนาคมล้วนเป็นผลกระทบโดยตรงจากนโยบายรัฐในทุกๆด้านทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวอย่างครอบครัวและชีวิตคู่ก็เกี่ยวพันโดยตรงกับกฎหมายที่ถูกตราขึ้นผ่านกระบวนการทางการเมืองเช่นเดียวกันการเมืองจึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราในฐานะกิจกรรมทางสังคมในรูปแบบหนึ่งที่แฝงอยู่ในทุกมิติชีวิตประจำวันตราบใดที่ยังมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มหรือว่าบุคคลสองฝ่ายขึ้นไปกรณีตัวอย่างนี้เป็นการรวมตัวกันของภาคประชาชนกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกันออกมาปกป้องความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญในการดำรงชีวิตของพวกเขาและยังแบ่งปันไปยังภาคประชาสังคมอื่นๆซึ่งได้รับผลกระทบจากนโยบายพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจของรัฐอันนำมาสู่การหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ สวัสดีครับผมรุ่งเรืองรัตน์มัญญะนะครับหรือว่าบังนีนะครับอยู่บ้านสวนกงนะครับตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นนายกสมาคมรักทะเลจะนะและเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายจะนะรักถิ่นครับสวัสดีค่ะไคริยะระมัญญะนะคะก็เป็นเยาวชนในเครือข่ายจะนะรักถิ่นกันค่ะอย่างอำเภอจะนะเนี่ยจริงๆแล้วมันมีควนป่านาเลแล้วก็มี2คลองซึ่งบรรพบุรุษของเราเนี่ยที่ได้มาอยู่เนี่ยก็ได้ตั้งใจแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งผลิตอาหารชั้นยอดที่ให้พวกเราเนี่ยต้องรักษาสืบไปทะเลหน้าบ้านสวนกงของเราเนี่ยที่เราดูแลอยู่ตอนนี้เนี่ยมีความกว้างประมาณ3กิโลแล้วก็ไกลออกไปในทะเลเนี่ยประมาณ3ไมล์หรือ 5,556 เมตรแล้วถ้าคิดเป็นเนื้อที่เนี่ยที่ตรงนี้ก็ประมาณ14,000 กว่าไร่ที่เราจะต้องดูแลหน้าบ้านของเราเนี่ยพวกเราชาวประมงเนี่ยเราถือว่า 14,000 กว่าไร่เนี่ยนี่คือตู้เย็นของพวกเราเรามีตู้เย็นขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเฉพาะคนในหมู่บ้านของเราแต่เรามีตู้เย็นพอที่จะเลี้ยงคนทั้งอำเภอคนต่างจังหวัดเราสามารถที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นด้านประมงมันสามารถขยายเศรษฐกิจสามารถที่จะช่วยผู้คนในประเทศเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาได้อย่างเช่นวิกฤตปี63 64ซึ่งเป็นช่วงวิกฤตของโควิดเนี่ยชาวประมงอำเภอจะนะเนี่ยก็สามารถนำอาหารทะเลทรัพยากรที่เราดูแลกันมา 3-4 รุ่นเนี่ยสามารถที่จะนำไปแจกให้กับด่านหน้า
ที่ต่อสู้กับโควิดก็คือจะเป็นโรงพยาบาลสนาม ด้วยเป้าหมายที่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจทางภาคใต้ตอนล่างเดือนพฤษภาคม 2562 คณะรัฐมนตรีมีมติให้พื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเฉพาะกิจในการสร้างเมืองต้นแบบด้านอุตสาหกรรมแห่งอนาคตจากนโยบายดังกล่าวส่งผลกระทบและความกังวลต่อคนในชุมชนหลายพื้นที่ของอำเภอจะนะซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมทางทะเลที่ชาวบ้านใช้เป็นฐานทรัพยากรสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตมาหลายชั่วคน แล้วก็พยายามที่จะสร้างกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ขึ้นมาภายใต้เครือข่ายจะนะรักถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำบลไหนบ้านไหนเนี่ยก็จะมีกลุ่มของแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะเอาไว้สื่อสารแล้วก็ทำงานร่วมกันแล้วก็การตัดสินใจของพวกเราเนี่ยก็จะใช้กลุ่มเครือข่ายจะนะรักถิ่นเนี่ยในการตัดสินใจในการเป็นวงที่มันเหมือนกับครอบครัวถ้าเราเนี่ยอยากที่จะให้บ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงเราอยากที่จะพัฒนาบ้านเราแบบไหนเราอยากบอกกับคนข้างนอกว่าบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าเราใช้วิธีการถือป้ายแล้วบอกว่าเราไม่เอาอย่างเดียวเนี่ยในสิ่งที่เหมือนกับเป็นโครงการพัฒนาที่มันจะส่งผลให้เกิดผลกระทบกับท้องทะเลกับพื้นที่ที่เราทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องสื่อสารด้วยข้อมูลเราพยายามสื่อสารทุกวิถีทางว่าถ้าคนที่เขาอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคที่เขาไม่ได้มามองทะเลอย่างแท้จริงเหมือนกับบ้านเราที่มันมีลักษณะพิเศษแบบเนินทราย 6,000 กว่าปีเนี่ยเราจะสื่อสารให้เขาเห็นยังไงหลายปีที่ผ่านมาชาวจะนะส่วนหนึ่งที่รวมตัวกันผ่านเครือข่ายจะนะรักถิ่นพยายามเข้าไปสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองในการเสนอแนวคิดต่อนโยบายก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมตั้งแต่การยื่นหนังสือถึงตัวแทนภาครัฐเพื่อให้มีการทบทวนโครงการคัดค้านการแก้ไขผังเมืองที่ไม่เหมาะสมในบางพื้นที่การพยายามสื่อสารข้อมูลของฐานทรัพยากรที่มีในพื้นที่ให้คนภายนอกได้รับรู้และการรวมตัวกันของคนในพื้นที่ที่เดินทางมาเพื่อเข้าพบตัวแทนจากภาครัฐขอให้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์บนฐานทรัพยากรของระบบนิเวศสังคมวัฒนธรรมก่อนจะมีการเจรจาหารือและทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในที่สุดการขับเคลื่อนของพวกเราเครือข่ายจะนะรักถิ่นเนี่ยผมว่ามันเป็นการตอบโจทย์ของโลกใบนี้นะผมว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์แค่จะนะเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าวิกฤตโลกเนี่ยภัยธรรมชาติโรคติดต่อซึ่งมันสามารถที่จะมาคุกคามมนุษย์โลกเนี่ยได้ทุกเมื่อและการรักษาฐานทรัพยากรหรือว่าแหล่งผลิตอาหารของเราเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่เฉพาะพวกเราเครือข่ายจะนะรักถิ่นแต่มันจะเป็นเรื่องของคนทั้งโลกที่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันรับผิดชอบแล้วก็ช่วยกันบูรณะพัฒนาฐานทรัพยากรของเราเนี่ยให้มันยั่งยืนสิ่งที่เครือข่ายจะนะรักถิ่นทำหรือว่าชาวจะนะทำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการปกป้องบ้านเกิดการปกป้องสิทธิแล้วก็การปกป้องทรัพยากรใครเป็นคนที่จะออกแบบบ้านที่ตัวเองอยู่หรือว่าใครเป็นคนที่มาออกแบบว่าพื้นที่ที่ตัวเองอยากอยู่เนี่ยเป็นแบบไหนก็คงต้องเป็นประชาชนหรือว่าคนที่เป็นรัฐบาลเองเนี่ยมีหน้าที่คอยที่จะซัพพอร์ตแล้วก็สนับสนุนคำว่าการเมืองภาคประชาสังคมนี่ก็คือประชาชนเนี่ยดิ้นรนเพราะมีอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้แบบสะดวกแบบปกติแบบไม่อึดอัดมันมีอะไรที่ทำให้เขาแบบเราต้องออกมาเรียกร้องเราต้องมาเกาะกลุ่มกันให้เป็นการเมืองภาคประชาสังคมเพื่อที่จะมาบอกความต้องการเพื่อที่จะมาบอกสิ่งที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองได้เนี่ยค่ะนอกจากความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อมและฐานทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงผู้คนในโลกใบนี้ที่เราต่างมีส่วนร่วมกันแล้วการเมืองยังเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากขึ้นในมุมความสัมพันธ์ระหว่างวิถีและชีวิตของผู้คนเราอาจจะเคยซื้อหาอาหารผ่านร้านค้าหาบเร่แผงลอยการจับจ่ายใช้สอยของเรายังสัมพันธ์กับการสร้างรายได้หาเลี้ยงชีพของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกี่ยวพันกับการเมืองด้วย
นโยบายจัดระเบียบเมืองคืนทางเท้าให้ประชาชนของรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ซึ่งกรุงเทพมหานครได้สนองรับนโยบายและดำเนินการอย่างจริงจังโดยมีการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยทุกพื้นที่ในปีพ.ศ. 2559 ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อผู้ค้าแต่ยังส่งผลถึงค่าครองชีพของคนรายได้น้อยที่สูญเสียช่องทางการดำเนินชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์ไปอีกด้วยและจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้กทม.ผ่อนปลนนโยบายจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยในบางพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนและลดผลกระทบต่อผู้ค้าภายใต้หลักเกณฑ์ 16 ข้อวิธีการและเงื่อนไขการกำหนดพื้นที่ทำการค้าและการขายหรือจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สวัสดีครับผมปรีชาไทยสงเคราะห์ตัวแทนผู้ค้าหาบเร่แผงลอยพระราม 2 บางขุนเทียน 69 ครับเมื่อปี 59 ทางรัฐบาลได้มีการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยทั่วกรุงเทพวันแรกที่เราโดนจัดระเบียบเราก็ยอมออกจากพื้นที่เรามีการเรียกร้องมาตลอดมีการยื่นหนังสือไปถึงผู้ว่ายุคเก่าไปถึงสภาจนให้พื้นที่บางขุนเทียนเนี่ยเป็นจุดนำร่องตลาดแผงลอยบางขุนเทียน 69 ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 2 พื้นที่นำร่องแผงลอยต้นแบบแต่ทว่าผู้ค้าเดิมจำนวน 45 รายต้องเข้ามาร่วมจับฉลากเพื่อจับจองพื้นที่ค้าขายตามประกาศหลักเกณฑ์ 16 ข้อแม้จะเป็นผู้ร่วมออกแบบพื้นที่จนผ่านเงื่อนไขให้กลับมาทำการค้าได้ก็ตามรวมถึงการกำหนดขนาดแผงค้าที่ยังไม่สอดคล้องเหมาะสมกับพื้นที่ทำการค้ากทม.ออกกฎว่าทุกร้านต้อง 2 เมตรคือมีพื้นที่ใช้สอยแค่ 2 เมตร 2 เมตรตรงเนี้ยคือ 2 เมตรตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยแล้วก็ต่อกัน แล้วมันไม่มีทางเข้าทางออกเราคัดค้านมาตลอดในการจับฉลากว่ามันไม่เป็นธรรมกับผู้ค้าเดิมเราก็เลยมารวมกลุ่มกันตั้งเป็นสหพันธ์ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยรวมจากหลายๆพื้นที่ที่โดนจัดระเบียบลักษณะนี้เหมือนกันพื้นที่มันมีแล้วมันเดินได้ในระดับหนึ่งคุณต้องออกแบบให้มันโอเคในระดับหนึ่งมันจะอยู่ด้วยกันได้ไอการออกแบบเมืองมันถึงเป็นเรื่องสำคัญมันไม่ใช่ไอเตอร์ออมันไม่ใช่ขาวดำคุณจะแบ่งอะไรยังไงแบ่งเวลาแบ่งความกว้างความแคบกลางวันในเวลาที่คนเยอะก็ทำให้มันเดินได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการต่อรองกันมันไม่ใช่เรื่องขาวเรื่องดำไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่คนเดียวครับคนไทยก็ไม่ได้เดินตลอดมันต้องเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจบ้างบางส่วนแต่ว่ามันต้องขยับยังไงเรื่องนี้มันเถียงกันง่ายแต่ว่าถ้าเรายังไม่มีวิธีคิดว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยเราเถียงกันไม่ได้มีการร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายแผงลอยไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสหพันธ์ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยและคณะกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อช่วยหาทางออกให้กับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายจัดระเบียบทางเท้าด้วยการเสนอร่างปรับปรุงแก้ไขหลักเกณฑ์ 16 ข้อบางประการไม่ว่าจะเป็นขนาดของแผงค้าที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่คุณสมบัติและวิธีการคัดเลือกผู้ทำการค้าโดยมีการยื่นหนังสือข้อเสนอดังกล่าวให้กับทางกรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาต่อไปผู้ค้าก็ไม่ได้มีปัญหากับเจ้าหน้าที่เพียงแต่ว่าปัญหามันเกิดมาจากกฎระเบียบคือกฎระเบียบที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้กับทุกเขตได้หาบเร่แผงลอยไม่ใช่สิทธิของคนจนแบบโดยทำได้ที่ไหนก็ได้อย่างไรก็ได้มันต้องมีระบบแต่การจัดระบบเนี่ยมันต้องไม่ใช่เป็นการจัดระบบแบบราชการล้วนมันต้องเป็นการจัดระบบที่ผ่านความเข้าอกเข้าใจกับพื้นที่ว่าพื้นที่นี้รองรับได้ประมาณไหนอาจจะอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้มีกลไกที่ช่วยเหลือเขาในเรื่องสินเชื่อมีกลไกสร้างความมั่นคงในชีวิตให้เขาจะเห็นได้ว่าแทบทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันของพวกเราล้วนเกี่ยวพันโดยตรงกับการเมืองทั้งสิ้นแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าไม่เกี่ยวข้องอันใดเลยอย่างเรื่องของครอบครัวการสมรสและชีวิตคู่ทั้งคู่รักต่างเพศคู่รักเพศเดียวกันเรื่องของคู่รักคู่สมรสที่มีความหลากหลายทางเพศเหล่านี้ก็ล้วนเกี่ยวพันโดยตรงกับกระบวนการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองเช่นเดียวกันเมย์ค่ะจ่าสิบตำรวจหญิงสุรชดานรงเดชค่ะปัจจุบันเป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการสุนัขตำรวจบก.สปภ.ค่ะชื่อนางสาวชมชนัสชลพุดิษฐ์ค่ะเป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนวัดไซใหญ่นนทาธิวากรราชบำรุง
คือหนูกับเขาเนี่ยอยู่กันมา 8 ปีแล้วก็สร้างอะไรมาด้วยกันค่ะก็มีการซื้อคอนโดซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็อยู่กันแบบสามีภรรยาเลยค่ะกู้ร่วมไม่ได้อะเพราะว่าทางกฎหมายแล้วเราไม่ได้มันไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอะคิดด้วยกันว่าเราคือสามีภรรยาถึงเวลานั้นน่ะคนที่จะตัดสินอะไรให้ภรรยามันควรจะเป็นสามีถูกไหมคะคนที่ตัดสินอะไรให้สามีก็ควรจะเป็นภรรยาสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะลำบากมากเลยอะเพราะว่าเราอะไปเซ็นอะไรให้เขาไม่ได้เลยอะแล้วถ้ามันเป็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เขาไม่มีสติอะมันต้องมีใครสักคนหนึ่งเซ็นให้เขาอะหนูอยู่กับเขาตลอดอะแต่กลายเป็นว่าหนูเซ็นให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างตัวเมย์ยังมีแม่ยังมีน้องชายแต่ว่าอย่างแฟนเนี่ยเขาไม่ได้มีใครแล้วในครอบครัวอย่างเงี้ยเอาถ้าพูดกันตามตรงอะเขามีแต่หนูอะถ้าสมรสเท่าเทียมมันผ่านนะคะถ้ามันเป็นกฎหมายที่เสมอภาคกันหมดอะหนูไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้เลยเพราะอะไรเพราะว่าหนูตายปุ๊บภรรยาได้ทันทีถูกไหมถ้ามันเป็นตามกฎหมายแต่นั้นตอนนี้หนูต้องมานั่งคิดแล้วถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งหนูเริ่มรู้แล้วว่าหนูป่วยพินัยกรรมต้องเขียนแล้วอันนี้ต้องแบ่งแล้วซึ่งถ้ามันเป็นกฎหมายปัจจุบันน่ะตายปุ๊บเขาไม่ได้อะไรเลยนะทั้งที่เขาคือคนดูแลหนูนะเขาจะไม่ได้เป็นทายาททางกฎหมายนึกออกไหมคะทายาททางกฎหมายมันได้แก่พ่อแม่ภรรยาและบุตรแต่กลายเป็นว่าทางกฎหมายเขายังไม่ใช่ภรรยามันก็เหมือนตอนที่เหมือนเวลาเหมือนทำประกันหรือทำหุ้นอะไรที่มันต้องมีคนมารับสิ่งตกทอดจากเราอะค่ะประมาณนั้นใช่ไหมเวลาเขียนน่ะก็จริงๆก็เขียนชื่อของเมย์ลงไปนั่นแหละแต่ว่าพอเขียนไปว่าชื่อนามสกุลนี้มันไม่รู้จะระบุว่าเป็นอะไร ใช่ มันยากนิดหนึ่งพอเราเขียนว่าแฟนเขาก็บอกว่าไม่ได้มันไม่มีให้ระบุงั้นก็เลยบอกจะให้เขียนว่ายังไงดีคือก็เลยเขาก็เลยบอกเอางี้ละกันเขียนเป็นพี่ละกันเมย์และแนทต่างสนับสนุนร่างพรบสมรสเท่าเทียมเนื่องจากกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับปัจจุบันที่ระบุว่าคู่สมรสเป็นชายหญิงไม่ได้ตอบโจทย์สิทธิความเท่าเทียมของคู่รักต่างเพศคู่รักเพศเดียวกันพวกเขาพยายามเรียกร้องถึงประเด็นที่ว่าบุคคลไม่ว่าจะมีเพศสภาพอัตลักษณ์ทางเพศอย่างไรควรสามารถใช้กฎหมายสมรสฉบับเดียวกันนั่นหมายถึงสิทธิที่ได้รับในฐานะคู่ชีวิตอย่างแท้จริงทำอะไรได้เรียกร้องอะไรได้ก็พยายามมีส่วนร่วมทุกอย่างแต่ในทางเบื้องหน้าด้วยความเป็นข้าราชการของเราและเป็นตำรวจด้วยมันออกตัวแรงไม่ได้อย่างการไปยื่นเอกสารยื่นนู่นยื่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่แบบช่วยได้อะไรที่แบบพอจะเป็นกระบอกเสียงได้อะไรของเราที่เป็น Facebook อะไรของเราที่มันยังพอแชร์ได้อะไรได้ที่มันไม่ได้มีหัวหน้างานหรืออะไรที่มันจะส่งผลกระทบต่อราชการของเราอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามเคลื่อนไหวเป็นส่วนหนึ่งในการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยการเรียกร้องมีหลายสิทธิ์มากไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขการศึกษาแม้แต่ชีวิตประจำวันหรือแม้แต่เรื่องอย่างเช่นการสมรสเท่าเทียมการเมืองอยู่กับทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรื่องการแสดงออกในบางครั้งเราก็แสดงออกในตามบริบทของเรามากกว่าค่ะอะไรที่เราทำได้เราก็พยายามทำมีส่วนร่วมอย่างน้อยที่สุดศึกษาให้รู้ว่าการเมืองมันมีผลต่อเรายังไงเราควรจะต้องแบบดำเนินชีวิตยังไงใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายปีที่ผ่านมามีความพยายามในการปลูกฝังเรื่องของสิทธิพลเมืองและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเมืองและการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนโดยมูลที่การศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองไทยผมครูโอครับปราศัยเจตศักดิ์นะครับก็เป็นคุณครูในเครือข่ายไทย Civic Education นะครับก็คือเครือข่ายมูลที่การศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองไทยจนเป็นมูลที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายครับให้ผู้ที่อยากจะสนใจเรื่องของการเมืองหรือว่าการสอนเรื่องประชาธิปไตยการสร้างพลเมืองประชาธิปไตยเนี่ยได้มารวมกันก็เลยได้มีโอกาสเทรนหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองพลเมืองประชาธิปไตยเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็สิทธิมนุษยชนตามคอนเซปต์ของการอบรมของเครือข่ายไทยซีวิกเนี่ยก็จะมองว่าพลเมืองที่จะทำให้ประเทศเนี่ยมันก้าวหน้าไปข้างหน้าหรือสังคมมันเติบโตขึ้นเนี่ยต้องเป็นพลเมืองที่มองเห็นรากของปัญหาจริงๆว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะมีกระบวนการแก้ไขอย่างไรเพื่อสร้างความเป็นธรรมหรือทำให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมว่าเราจะสอนเด็กอย่างไรให้เฉพาะว่าเขาไม่ใช่แค่รับผิดชอบตัวเองแต่เขาต้องรู้จักลุกขึ้นมามีจิตอาสา
หรือลุกขึ้นมาที่จะมองปัญหาในเชิงโครงสร้างให้เห็นว่าสังคมที่เขาอยู่หรือสังคมระดับประเทศเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วปัญหามันควรจะแก้อย่างไรคุณครูเองนะครับเป็นคีย์แมนสำคัญมากๆเลยในการนำเรื่องการเมืองเนี่ยมาทำให้มันง่ายขึ้นทั้งในระดับที่อยู่ในห้องเรียนตัวเองนะครับหรือถ้าเกิดเป็นสถานศึกษาที่มีความพื้นที่ในการจัดการศึกษามากขึ้นกว่าห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะพูดถึงบทบาทของสภานักเรียนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยครับที่โรงเรียนก็มีฝนตกเยอะมากนะครับแล้วก็เด็กหลายคนก็ไม่ได้เอาร่มกลับมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ครับเด็กๆหลายคนเขาก็สะท้อนเสียงพวกนี้ผ่านสภานักเรียนก็เลยมีการแบบว่ารับบริจาคร่มที่ไม่ได้ใช้แล้วของคุณครูบุคลากรนะฮะหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่อยู่รอบข้างโรงเรียนเนี่ยเข้ามาแล้วก็จัดเป็นสเตชันในการให้ยืมร่มนะตอนเย็นๆเด็กวันนี้ฝนตกมาก็เอาบัตรนักเรียนมาแลกเอาร่มกลับไปอย่างเงี้ยครับแล้วรุ่งเช้าก็เอาร่มมาคืนถือเป็นการที่เด็กฝึกจิตอาสาด้วยแล้วก็ฝึกความรับผิดชอบแล้วก็สามารถที่จะเป็นบริการที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับซึ่งกระบวนการนี้เห็นได้เลยว่ามันเป็นกระบวนการประชาธิปไตยแล้วก็การเมืองที่เด็กๆได้มีการส่งเสียงจากคนที่ตัวเล็กที่สุดในโรงเรียนก็คือนักเรียนเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมที่เป็นตัวแทนนักเรียนและนำไปสู่การแก้ปัญหาที่เด็กเขาจัดการเองได้ซึ่งกระบวนการแบบนี้ครับมันคือสิ่งที่คุณครูหรือโรงเรียนสามารถจะสอนเรื่องการเมืองผ่านกระบวนการพวกนี้ให้เด็กเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราทำให้สภาดีการเมืองของโรงเรียนเราดีเราทุกคนก็จะได้ผลประโยชน์เหมือนกันเด็กเข้าใจเรื่องการเมืองที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างไปไกลเด็กเข้าใจเรื่องของความสำคัญของโครงสร้างการเมืองหลักๆสถาบันสำคัญของชาติที่มีผลต่อการเมืองตัวอย่างของประเทศต่างๆเด็กยกให้ผมฟังด้วยซ้ำไปว่าประเทศนั้นเป็นอย่างนี้ประเทศนั้นเป็นอย่างนี้ยิ่งเทรนด์เกาหลีใต้มาเยอะเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขาติดตามศิลปินเกาหลีแต่เขารู้สึกว่าประเทศเกาหลีกับเราก็พัฒนาใกล้ๆกันณตอนสตาร์ทนะครับแต่ทำไมมันห่างกันจังณปัจจุบันอย่างนี้เขาก็ตั้งคำถามแล้วมันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เขาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับหรือบางครั้งทัศนคติที่เขารับรู้จากสื่อเนี่ยมันทำให้เขามองการเมืองแบบเอียงข้างนึงไปเลยและเป็นโปรเกรสซีฟแบบไปเลยโดยที่ไม่ได้มองในอีกมุมหนึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นอันตรายนะครับคือเด็กสนใจทางการเมืองแล้วอินแบบที่เอียงข้างนึงไปเลยเนี่ยโดยไม่มีคนมาตั้งคำถามกับเขาว่าเฮ้ยก็ลองมองอีกมุมสิลองเข้าอกเข้าใจคนอีกฝั่งบ้างว่าเขาคิดอะไรอยู่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเด็กของเราเปลี่ยนเด็กไทยมีพัฒนาการทางการเมืองแตกต่างออกไปจากเดิมเยอะมากเลยคำถามคือโรงเรียนกับคุณครูกับกระทรวงหลักสูตรเนี่ยเราปรับตัวตามเด็กแล้วหรือยังเราปรับให้มันเข้ากับเด็กของเราที่เปลี่ยนไปแล้วหรือยังการเมืองจึงเป็นเรื่องของทุกคนการเมืองที่ดีควรจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของประชาชนสร้างความเสมอภาคในสังคมบนพื้นฐานในความเคารพถึงความหลากหลายและความเป็นคนอย่างเท่าเทียมถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองหลายคนอาจจะเบือนหน้าหนีหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันไกลตัวเราเหลือเกินไม่เห็นจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราตรงไหนเลยแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าการเมืองเกี่ยวข้องกับเราทั้งทางตรงและทางอ้อมในทุกมิติอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่พ้นตั้งแต่เรื่องอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้รายจ่ายรายรับการเดินทางการสื่อสารไฟฟ้าประปาสาธารณูปโภคทั้งหลายสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติการดำเนินชีวิตหรือแม้กระทั่งสิทธิต่างๆของเราการเมืองก็เข้ามามีส่วนจากการกำหนดนโยบายของรัฐจึงต้องทำหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรและแบ่งปันให้ทุกคนในสังคมอย่างเท่าเทียมเพื่อนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นเมื่อการเมืองส่งผลต่อชีวิตเราจึงควรเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองเช่นการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งการตรวจสอบคนที่เราเลือกเข้าไปทำหน้าที่แทนเราการแสดงความคิดเห็นต่อนโยบายสาธารณะที่ส่งผลกระทบต่อสังคมการตรวจสอบการคอร์รัปชันเป็นต้นการรับฟังและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์บนความเคารพกันเป็นสิ่งสำคัญในการมีส่วนร่วมทางการเมืองและสิ่งสำคัญที่สุดที่เราลืมไม่ได้เลยคือการเมืองเป็นเรื่องของเราทุกคน
การเมืองอ่ะมันเข้ามาพูดในบนโต๊ะกินข้าวได้ ประชาธิปไตยคือเครื่องมือหนึ่งที่รับฟังคนได้เคารพในความหลากหลายประชาธิปไตยคือการอยู่ร่วมกันบนความต่างโดยไม่ทำร้ายกันและกัน